รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะมาสานฝันให้น้องๆนะครับสามารถเตรียมพร้อมเข้าสอบมหาวิทยาลัยในฝันได้นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับพี่เมาจะพาน้องๆนะครับไปติวข้อสอบ A-Level วิชาสังคมศึกษานะครับกับครูพี่ไกด์อดิศักดิ์จันหลวงนั่นเองนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าจ้าไปติวกันเลยสวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ในวิชาสังคมศึกษานะครับครูไกด์นะครับจะมานำเสนอและให้เทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษานะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารการสอนนะครับได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.etvthai.tv นะครับเรามาเริ่มกันนะจ๊ะข้อที่15ครับโจทย์ถามว่านะฮะการใช้หลักการใดนะครับทำให้รัฐสามารถดำเนินการให้ความคุ้มครองสิทธิมนุษยชนแก่พลเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. หลักเหตุผล 2. หลักนิติธรรม 3. หลักความเสมอภาค 4. หลักการสิทธิและเสรีภาพ 5. หลักการทำหน้าที่ตามกฎหมายเอาละครับน้องรักโจทย์ถามว่าอะไรนะครับที่จะทำให้รัฐคุ้มครองโจทย์ถามว่ารัฐเนี่ยสามารถให้ความคุ้มครองนะครับแก่พลเมืองได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพคือต้องบรรลุผลด้วยนะครับ 1. คุณใช้หลักเหตุผลนะครับ 2. คุณใช้หลักนิติธรรม 3. คุณใช้หลักความเสมอภาค 3 คำนี้เหมือนกันเลยหลักนิติธรรมก็คือหลักที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างมีเหตุผลภายใต้ความเสมอภาคทางกฎหมายเหมือนกัน3ตัวนี้เป็นกลุ่มคำตอบเดียวกันเลยครับนั้นคนตัดทิ้งครูบอกแล้วนะครับถ้าช้อยไหนตัวเลือกไหนที่มันใกล้เคียงกันตัดทิ้งเลยมันคืออันเดียวกันนะครับสิทธิและเสรีภาพสังเกตดูสิมันไปด้วยกันนะมันไปด้วยกันสิทธิก็คือคู่กับเสมอภาคคู่กับเสรีภาพอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งฮะแต่รัฐจะคุ้มครองได้รัฐต้องออกเป็นกฎหมายเพราะกฎหมายมีสภาพบังคับที่จะบังคับใช้ทุกคนอย่างเสมอภาคไงนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ5ครับหลักการทำหน้าที่ตามกฎหมายครับตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ protect นะฮะสิทธิความเป็นพลเมืองของมนุษย์ของคนในรัฐนั้นได้ไปต่อ16ครับข้อนี้นะจ๊ะโจทย์ถามว่าข้อใดนะครับไม่ใช่พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 1. ครับตรากฎกระทรวง 2. การเรียกประชุมรัฐสภาข้อ 3 ครับการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูง 4. การทำหนังสือสัญญาสันติภาพข้อ 5 ครับการให้รัฐมนตรีนั้นพ้นจากตำแหน่งครับข้อใดไม่ใช่พระราชอำนาจนะครับของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับแน่นอนครับประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้นนะครับประเทศไทยของเรานั้นพระมหากษัตริย์จะมีอำนาจหน้าที่ทางอ้อมนะครับโดยอำนาจของท่านจะใช้ผ่าน3ทางนะครับใช้ผ่าน3ทางถ้าเราพูดถึงอำนาจนะครับอธิปไตยนะครับพระมหากษัตริย์นั้นจะใช้อำนาจอธิปไตย
ทางอ้อมครับอำนาจแรกครับเราเรียกว่าอำนาจนิติบัญญัติพระมหากษัตริย์นะครับจะใช้อำนาจนิติบัญญัติทางรัฐสภาครับและนิติบัญญัติกฎหมายที่สูงสุดของประเทศนั่นก็คือรัฐธรรมนูญเห็นไหมครับพระมหากษัตริย์สามารถที่จะตรารัฐธรรมนูญได้แต่ต้องรับความเห็นชอบจากสภาใช่ไหมครับแล้วสภาก็จะทูลเกล้านะครับให้พระองค์ลงพระประมาพิไทยนะครับดังนั้นนิติบัญญัติถ้าท่านจะใช้อำนาจผ่านนิติบัญญัติท่านจะใช้ผ่านสภาครับแต่ถ้าจะใช้อำนาจบริหารท่านจะใช้อำนาจผ่านรัฐบาลครับแต่ถ้าท่านนะครับจะใช้อำนาจทางการตุลาการก็คืออำนาจเรื่องของการตัดสินคดีอะไรต่างๆจะใช้ผ่านศาลครับรัฐบาลเขียนไม่สวยเดี๋ยวครูเขียนใหม่นะครับนี่คืออำนาจอธิปไตยของพระมหากษัตริย์สามารถใช้ทางอ้อมนะครับผ่านนิติบัญญัติผ่านบริหารและผ่านตุลาการรัฐสภาครับรัฐบาลครับแล้วก็ศาลนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 1 ตรากฎกระทรวงตรากฎกระทรวงเช่นกฎของกระทรวงศึกษาธิการพระมหากษัตริย์ไม่จำเป็นต้องออกครับเพราะว่ามันเป็นแค่กฎกระทรวงพระมหากษัตริย์อำนาจของท่านที่จะตรากฎหมายผ่านรัฐสภาจะมีอยู่2กฎหมายครับนั่นคือกฎหมายสูงสุดของประเทศเราเรียกว่ารัฐธรรมนูญครับกับอีก1ตัวเราเรียกว่าพระราชบัญญัติครับขอย่อว่าพรบละกันพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติหรือสภาเป็นคนออกนะครับจะต้องมีพระมหากษัตริย์ลงพระประมาพิไทยนะครับแล้วก็มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับเพราะฉะนั้นการตรากฎกระทรวงมันเป็นเรื่องของกระทรวงต่างๆที่จะออกนโยบายเป็นกฎกระทรวงนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆข้อนี้จึงไม่ใช่พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ครับแต่พระมหากษัตริย์ไทยสามารถเรียกประชุมรัฐสภาได้ในวันเปิดประชุมสภาวันแรกนะครับพระมหากษัตริย์จะไปเปิดเรียกประชุมได้3ครับพระมหากษัตริย์สามารถแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงได้เช่นนะครับประธานศาลฎีกาประธานรัฐสภานะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะครับพระองค์ก็สามารถจะแต่งตั้งได้สามารถที่จะทำหนังสือสัญญาสันติภาพได้ครับแล้วก็ให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งได้นะครับนี่คือพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญที่ท่านทำได้แต่การตรากฎกระทรวงนั้นไม่ใช่อำนาจของท่านนะครับไปต่อข้อ 17ข้อนี้เป็นนิติศาสตร์นะครับเป็นกฎหมายโจทย์ถามว่านะครับข้อใดนะครับเป็นข้อความที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมครูคิดว่าข้อนี้เหมาะกับน้องๆหลายคนที่อยากจะสอบเข้านะครับคณะนิติศาสตร์นะครับในมหาวิทยาลัยต่างๆที่มีการสอบวิชาเฉพาะเรื่องนี้ก็สามารถจะเอาไปวิเคราะห์แล้วก็ฝึกในการทำข้อสอบได้ครับข้อ 1 บอกว่าประเทศไทยนั้นนะครับเอากฎหมายอิสลามทุกชนิดเอากฎหมายอิสลามทุกชนิดมาใช้บังคับสำหรับชาวมุสลิมภาคใต้ข้อ 2 ครับประเทศไทยใช้ระบบประมวลกฎหมายมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5ข้อ 3 ผู้หญิงที่สัมผัสตัวพระภิกษุไม่มีโทษทางอาญาเพียงการฝ่าฝืนจารีตประเพณีเท่านั้นข้อ 4 การทำร้ายร่างกายผู้อื่นแม้ได้รับความยินยอมยังเป็นความผิดทางอาญาอยู่หรือข้อ 5 ครับศาลยุติธรรมไม่สังกัดกระทรวงยุติธรรมข้อใดที่ไม่ถูกต้องเห็นไหมครับสังคมชอบถามว่าถูกต้องไม่ถูกต้อง4ข้อนี้กล่าวถูกมี4ข้อที่กล่าวถูก1ข้อกล่าวผิดครูว่าข้อ5เนี่ยเขากล่าวถูกแล้วนะครับศาลยุติธรรมไม่สังกัดกระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วเพราะว่าศาลยุติธรรมเป็นฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมอยู่ฝ่ายตุลาการซึ่งจะมีอยู่3ชั้นคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์
ศาลฎีกาเพราะฉะนั้นน่ะศาลหรือตุลาการจะต้องเป็นอิสระในการตัดสินคดีดังนั้นศาลต้องไม่สังกัดกระทรวงยุติธรรมครับกระทรวงยุติธรรมก็จะออกนโยบายในการบังคับใช้อะไรต่างๆกฎระเบียบต่างๆก็ไม่เกี่ยวกับศาลยุติธรรมเพราะว่ากระทรวงอยู่ภายใต้นะครับการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารดังนั้นข้อ 5 กล่าวถูกแล้วนะครับไม่สังกัดจ้ะข้อ 4 ครับการทำร้ายร่างกายผู้อื่นแม้ได้รับความยินยอมยังเป็นความผิดทางอาญาแน่นอนจ้ะฆ่าฉันเลยดูดิมันบอกให้ผมแทงครับผมเลยแทงครับฆ่าฉันแน่นอนครับมีความผิดอยู่แล้วนะครับมาตรา288นะฮะฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับก็มันยอมให้แทงน้องรักจำไว้นะครับกฎหมายอาญาเขาดูที่เจตนาความผิดอาญาคือเจตนาจะอ้างไม่ได้ว่าเนี่ยเขากระทำให้ทำร้ายนะครับอ้างไม่ได้คือเจตนาลงมือกระทำแล้วเอามีดแทงเขาก็มีความผิดทางอาญาแล้วข้อ 3 ครับผู้หญิงที่สัมผัสนะฮะตัวพระเนี่ยไม่มีโทษทางอาญาอยู่แล้วนะครับโยมผู้หญิงอาจจะเผลอนะฮะเอามือไปโดนพระตอนที่ท่านบิณฑบาตถามว่าต้องถูกติดคุกไหมเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยนะฮะเขาเผลอจับมือสัมผัสตัวก็ถือแค่ว่าผิดจารีตประเพณีไม่ต้องถูกปรับกักขังจำคุกประหารก็ถูกต้องแล้วก็ถูกต้องแล้วแต่โจทย์ทำไม่ถูกต้องเก็ตป่ะนั้นตัดข้อ 3 ข้อ 2 ครับประเทศไทยใช้ระบบประมวลกฎหมายมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5ถูกเลยนะครับตัดทิ้งประเทศไทยของเราก่อนหน้านั้นเราใช้ระบบกฎหมายที่เรียกว่าตรา3ดวงนะครับกฎหมายตรา3ดวงแล้วร5เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับใช้รูปแบบประมวลกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรดังนั้นขอเสริมความรู้ห้ามบ้าครูเพื่อน้องนะครับข้อสอบชอบเล่นเพื่อเราไปเจอข้อสอบปีนี้นะครับกฎหมายไทยนะครับก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะเป็นประมวลกฎหมายนั้นเราใช้กฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายตรา3ดวงนะครับเราใช้เรื่อยมาเลยนะจ๊ะนะครับใช้เรื่อยมาจนมาถึงร5จ้ะร5ส่งแคนเซิลกฎหมายตรา3ดวงครับแล้วเลือกนะฮะท่านเลือกที่จะใช้ระบบประมวลกฎหมายนะครับเลือกใช้ประมวลกฎหมายซึ่งประมวลกฎหมายแรกของไทยนั้นชื่อว่าประมวลกฎหมายลักษณะอาญานะครับประมวลกฎหมายลักษณะอาญารัตนโกสินทร์ศก127ฮะนี่คือประมวลกฎหมายไทยฉบับแรกที่เป็นลายลักษณ์อักษรเราใช้ชื่อว่าประมวลกฎหมายอาญานะครับนะลักษณะกฎหมายอาญารศ127ร5แคนเซิลกฎหมายตรา3ดวงแล้วเลือกเอาเป็นระบบประมวลกฎหมายแต่ครูไกด์อยากให้น้องจำคำนี้มากกว่าประมวลกฎหมายเนี่ยที่ข้อสอบบางที่เขาอาจจะเล่นนะก็คือระบบ Civil Law ฮะระบบกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรครับประเทศไทยของเราไม่ได้เลือกเป็น Common Law เราเลือกแบบ Civil Law Civil Law คือระบบที่มีการเขียนเป็นมาตรานะครับแต่ถ้าเป็นระบบแบบ Common Law เนี่ยเราจะยึดหลักจารีตประเพณีในการตัดสินคดีนะครับมันต่างกันเลยครับน้องประเทศแม่แบบนะฮะของประมวลกฎหมายเนี่ยหรือลายลักษณ์อักษรนั้นก็จะเป็นประเทศเยอรมันประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเราเลือกแบบเยอรมันเลือกแบบฝรั่งเศสเข้ามาแต่ถ้าระบบ Common Law นะฮะจะเป็นระบบที่อังกฤษเป็นแม่แบบเราไม่เลือกแบบอังกฤษนะฮะกฎหมายเนี่ยเราเลือกแบบฝรั่งเศสเยอรมันนะครับเป็นประมวลกฎหมายอาญารศ127นะจ๊ะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับข้อ2ถูกต้องเลยนะครับส่วนข้อ1น้องรักคิดว่าเวอร์ไปไหมนำกฎหมายอิสลามทุกชนิดมาใช้บังคับสำหรับชาวมุสลิมภาคใต้โอ้โหว่ามันดูแบ่งแยกกันเกินไปนะครับ
เนื่องจากกฎหมายอิสลามที่จะมาใช้นั้นจะใช้เฉพาะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับจะใช้เฉพาะแพ่งและพาณิชย์ไม่ได้ทุกชนิดฮะใช้เฉพาะแพ่งนะครับและพาณิชย์เช่นอาจจะพูดถึงเรื่องของครอบครัวนะครับกฎหมายลักษณะของครอบครัวจะบังคับนะฮะไม่แค่กี่จังหวัดเท่านั้นใช้แค่4จังหวัดไม่ใช่ทั้งภาคใต้ข้อนี้บอกทั้งภาคใต้เลยรู้เปล่าภาคใต้เริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรน่ะแล้วพี่น้องมุสลิมเนี่ยอย่างน้องในห้องนี้ที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยก็มีจากภาคใต้เยอะเป็นมุสลิมเยอะครูคิดว่าเราอยู่ภายใต้ประมวลกฎหมายอาญาเหมือนกันนะครับทั้งหมดเลยนะครับอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันแต่เรื่องของแพ่งและพาณิชย์จะใช้แค่4จังหวัดไม่ใช่ทั้งภาคใต้1คือจังหวัดยะลาครับ2ครับคือจังหวัดปัตตานีฮะ3ครับคือจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสุดท้ายลองเดาสิที่ใช้กฎหมายนะครับแพ่งและพาณิชย์4จังหวัดนี้ได้แก่ลงท้ายด้วยคำว่าตูนขอบคุณครับการ์ตูนเลิศสตูลฮะมีอยู่4จังหวัดนี้ครับที่ใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะจำง่ายครับ3จังหวัดชายแดนใต้แล้วก็จังหวัดสตูลฮะอันนี้ง่ายเลยตอบข้อ1ครับกล่าวไม่ถูกต้องนะดูข้อ18มาแล้ว18ครับนั้นโจทย์ถามว่ากฎหรือข้อบังคับซึ่งออกโดยองค์กรใดไม่เป็นกฎหมายอะไรไม่เป็นกฎหมาย 1. สำนักนายกรัฐมนตรี2. สภาเทศบาล 3. สภาองค์การบริหารส่วนตำบล 4. คณะรัฐมนตรี 5. สำนักงานเลขาธิการรัฐสภาอะไรไม่เป็นกฎหมายอะไรไม่เป็นกฎหมายหรือออกกฎหมายไม่ได้สำนักนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าออกกฎหมายได้ครับประกาศสำนักนายกนะครับเทียบเท่ากฎหมายได้เลยเทียบเท่ากฎกระทรวงครับออกได้สภาเทศบาลเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถออกกฎหมายได้โดยเฉพาะกฎหมายที่เรียกว่าเทศบัญญัติครับสภาองค์การบริหารส่วนตำบลออกกฎหมายได้ไหมได้สิครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.สามารถออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลได้ขอย่อนะครับว่าข้อบัญญัตินะครับข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลขอย่อว่าอบต.เลยข้อบัญญัติอบต.คณะรัฐมนตรีนะครับอยู่ฝ่ายบริหารออกกฎหมายได้หรือไม่ได้ออกได้หรือไม่ได้คำตอบคือได้ครับกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหารออกได้ก็คือพระราชกำหนดครับพระราชกำหนดที่จะออกในสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเร่งด่วนนะครับมันเป็นภัยต่อความมั่นคงก็จะออกพรกฉุกเฉินออกโดยครม.ครับแต่ข้อ5น้องรักดูนะฮะสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาปกติแล้วครับรัฐสภาสามารถออกกฎหมายได้ก็คือรัฐธรรมนูญนะครับพระราชบัญญัติแต่อาจารย์หลอกน้องที่คำว่าสำนักงานเลขาธิการก็คืออารมณ์แบบงานเอกสารธุรการไม่เป็นกฎหมายแน่นอนจดบันทึกการประชุมสภาอะไรอย่างเงี้ยงานเอกสารต่างๆตอบข้อ5ครับกฎนี้ไม่เป็นกฎหมายนะครับคือสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาไม่เป็นกฎหมายมีหน้าที่แค่จดบันทึกนะครับการประชุมต่างๆจัดระเบียบวาระการประชุมเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับหากพูดถึงกระบวนการออกกฎหมายมันจะต้องเรียงลำดับศักดิ์กฎหมายให้ได้และเราถึงจะดูที่มาว่านะฮะหน่วยงานหรือฝ่ายที่ออกนั้นน่ะมีบทบาทในการออกกฎหมายตัวไหนบ้างสเต็ปแรกน้องรักต้องสามารถเรียงลำดับศักดิ์กฎหมายให้ได้ก่อนโดยครูจะใช้ทริคนี้ฮะรัฐบาลกำกลิดกดท้องอะไรครับครูเนี่ยรัฐบาลกำกิจกดท้องมันเป็นมุกจำของครูนะครับรัฐบาลกำกิจกดท้อง
เอาตัวแรกก่อนนะคำว่ารัฐครับรัฐในที่นี้เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเป็นกฎหมายแม่บทของประเทศเราเรียกว่ารัฐธรรมนูญครับปัจจุบันนี้นะครับเราใช้รัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560 อันเป็นฉบับที่ 20 ในรัชกาลปัจจุบันนี้นะครับรัฐมาจากคำว่ารัฐธรรมนูญครับต่อมาคำว่าบานลูกบานของครูนะครับคือพระราชบัญญัติครับตัวที่ 2 คือพระราชบัญญัติกฎหมาย 2 ตัวนี้เป็นกฎหมายที่ออกโดยรัฐสภานะครับและมีพระมหากษัตริย์ลงพระปรมิไทยด้วยนะครับพรบนั่นเองเนาะหรือพระราชบัญญัติครับต่อมาครับคำว่ากรรมนะฮะกรรมในที่นี้มาจากคำว่าพระราชกำหนดครับแต่ครูจะเขียนให้มันอยู่ลำดับเท่ากับพระราชบัญญัติเลยนะเนื่องจากศักดิ์มันเท่ากันใช้บังคับความประพฤติของประชาชนในประเทศนั้นเหมือนกันครับแต่มันต่างที่มาเท่านั้นเองแต่ลำดับศักดิ์มันเท่ากันอย่างพรก.หรือพระราชกำหนดนั้นเนี่ยจะออกโดยฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐมนตรีนะครับแต่เวลาข้อสอบเล่นนะน้องรักจำไว้นะลำดับศักดิ์มันเท่ากันแต่จะไม่สูงกว่ารัฐธรรมนูญไม่มีกฎหมายใดจะขัดแย้งรัฐธรรมนูญได้เลยต้องมีศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยข้อพิพาทนะครับถัดจากพระราชกำหนดนั้นจะเป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารแล้วครับกฤษมาจากคำว่ากฤษฎีกาครับพระราชกฤษฎีกานะครับเป็นกฎหมายนะครับที่ออกโดยฝ่ายบริหารเช่นเดียวกันนะครับกฎในที่นี้มาจากคำว่ากฎกระทรวงครับกฎกระทรวงก็ออกโดยฝ่ายบริหารเช่นเดียวกันสังเกตดูนะครับสีน้ำเงินนะฮะตั้งแต่รัฐธรรมนูญและก็พระราชบัญญัติเป็นกฎหมายที่ออกโดยรัฐสภานะครับแต่พระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงจะออกโดยฝ่ายบริหารนะครับและสุดท้ายครับเป็นกฎหมายที่ถือว่าเล็กที่สุดเลยนะครับหน่วยการปกครองนี้สามารถออกกฎหมายท้องถิ่นได้ก็คือกฎหมายท้องถิ่นจ้ะกฎหมายท้องถิ่นทบทวนสิการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมีอะไรบ้างล่ะอบต.อะไรอีกเทศบาลครับอะไรอีกอบต.เทศบาลครับอบจ.ได้ครับกอะไรกทม.ครับพัดอะไรพัดพงตบปากตัวเองพัทยาครับแน่นอนครับทั้งหมดนี้เป็นกฎหมายที่สามารถออกโดยท้องถิ่นได้ให้น้องรักท่องไปเลยนะรัฐบาลกำกิจกฎท้องรัฐบาลกำกิจกฎท้องท่องได้สามารถเรียงลำดับศักดิ์กฎหมายได้ครับรัฐมาจากคำว่ารัฐธรรมนูญครับบ้านมาจากคำว่าพระราชบัญญัติครับกรรมมาจากคำว่าพระราชกำหนดครับสองตัวนี้ลำดับศักดิ์เท่ากันใช้บังคับพฤติกรรมของประชาชนในรัฐนั้นได้นะครับกฤษมาจากคำว่ากฤษฎีกาครับกฎมาจากคำว่ากฎกระทรวงครับและ3ตัวนี้นะฮะออกโดยฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลเป็นคนออกนะครับส่วนคำว่าท้องนะครับก็หมายถึงกฎหมายท้องถิ่นตั้งแต่อบต.อบจ.กทม.พัทยาเทศบาลต่างๆนะครับพ่อหนูอยากให้หนูติดทีมชาติอยากให้หนูประสบความสำเร็จคือหนูคิดว่าทุกครั้งที่หนูได้ติดทีมชาติหนูได้โอกาสหนูมั่นใจว่าหนูต้องทำให้ได้อะและหนูเชื่อว่าถ้าหนูทำได้อะนั่นคือความสุขของพ่อหนูเลยสวัสดีค่ะนางสาวเกตินีทับไซนะคะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหนูจบมัธยมโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ได้โควต้านักกีฬาทีมชาติเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยนะคะแล้วก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ปริญญาโทมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีโครงการทุนนักกีฬานะคะ
จุดเริ่มต้นของหนูเริ่มจากการเป็นนักมวยไทยก่อนนะคะเริ่มต่อยมวยตั้งแต่ตอนเข้าขวบจบป .6 ก็ได้มาสอบเข้าโรงเรียนกีฬาค่ะแล้วก็สอบเข้าโรงเรียนกีฬาได้ก็มาซ้อมกีฬามาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่นะคะพอเข้ามาอยู่โรงเรียนกีฬาก็มีโอกาสในการแข่งขันกีฬามากขึ้นค่ะก็ได้ไปแข่งทั้งกีฬาในระดับต่างประเทศระดับในประเทศก็จนติดทีมชาติขึ้นมาตอนม .2 นะคะปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยสมัครเล่นของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตั้งแต่9 ขวบอะค่ะเริ่มต้นในการต่อยมวยพอดีที่บ้านแถวบ้านอะมีค่ายมวยค่ะหนูก็เลยไปฝึกเล่นเฉยๆแล้วก็เกิดชอบขึ้นมาแล้วก็ต่อยมวยอยู่แถวบ้านนอกตอนนั้นอยู่ป .3 ป .4 อะค่ะพอจบป .6 ก็คุณพ่อพามาสอบเข้าโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณพ่อหนูเป็นคนที่ชอบมวยมากค่ะแกอยากให้หนูเล่นกีฬาตามที่แกชอบค่ะแต่หนูก็ชอบค่ะความฝันของคุณพ่อก็อยากให้หนูได้ติดทีมชาติค่ะแกคิดว่าที่โรงเรียนกีฬาเนี้ยจะทำให้หนูประสบผลความสำเร็จได้มาติดทีมชาติเอาก็ตอนอายุ14 ปีตอนม .2 นะคะติดไปแข่งรายการชิงแชมป์โลกแต่ก็ไม่ได้เหรียญกลับมานะคะแข่งกีฬาอยู่เรื่อยๆต่อยมวยอยู่เรื่อยๆระหว่างที่เรียนอยู่จนม .4 หนูก็ได้มาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งไปแข่งกีฬาซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซียและแต่หนูก็ไม่ได้เหรียญกลับมาอีกค่ะถามว่าเสียใจไหมมันก็ต้องเสียใจอยู่แล้วค่ะก็แพ้แล้วก็แพ้ไปเลยกลับมาก็ซ้อมใหม่ก็ต่อยไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะค่ะใกล้จะจบม .6 พอดีหนูก็ติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไปแข่งรายการเอเชียนบีดเกมที่ภูเก็ตนะคะแต่ครั้งนี้หนูประสบผลความสำเร็จค่ะเพราะว่าหนูได้เหรียญทองกลับมาค่ะกำลังจะเข้าเรียนปี 1พอดีค่ะก็ได้โควต้านักกีฬาเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยค่ะตอนเรียนมัธยมอยู่หนูก็ขี้เกียจนะคะหนูก็ไม่ได้เป็นเด็กขยันเป็นเด็กมานะอะไรขนาดนี้เรียนหนังสือหนูก็โดดเรียนทุกวันค่ะขี้เกียจซ้อมด้วยนะคะจนอาจารย์โค้ชเนี่ยตำหนิทุกวันแต่หนูก็ไม่จำหรอกค่ะตอนนั้นหนูยังไม่ได้คิดอะไรเยอะชีวิตหนูมาพีคสุดก็ตอนช่วงนั้นอะช่วงที่ว่าสูญเสียคุณพ่อหนูก็แบบคิดได้ค่ะแบบโอ้ตอนนี้ไม่มีพ่อแล้วอะแบบโอ้โหมีแต่แม่แล้วตอนนี้แบบคือคุณพ่อหนูเป็นคนที่แบบทำให้ทุกอย่างอะค่ะแบบผลักดันหนูคือแบบทำทุกอย่างที่แบบคิดว่าลูกตัวเองต้องได้ดีอะค่ะก็ต้องตั้งแต่นั้นมาหนูก็รู้สึกหนูเปลี่ยนไปเลยนะคะหนูเปลี่ยนจากเด็กที่แบบไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยขยันขี้เกียจอะไรเงี้ยหนูเปลี่ยนมาเป็นคนละคนเลยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงครอบครัวหนูมากขึ้นคือสิ่งที่คือหนูจะทำเพื่อแม่ทำเพื่อครอบครัวแล้วก็ทำเพื่อพ่อขอโทษคุณพ่อด้วยที่ว่าวันนี้ไม่ได้ยืนอยู่ข้างๆในวันที่หนูประสบผลความสำเร็จแต่หนูก็เชื่อว่าพ่อหนูก็ดูอยู่บนฟ้าหนูก็สัญญานะคะกับตัวเองว่าหนูจะทำหน้าที่ทุกๆหน้าที่ที่หนูได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเกเรไม่เรียนหนังสือไอ้ทุกคนเขาไม่ว่าจะเป็นวิชาการเขาประเมินบอกว่าต้องออกมีผมอยู่คนเดียวบอกออกไม่ได้ผมไม่เทนคนหนึ่งถ้าผมไม่เทนก็คือไม่บอกไม่ออกเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองคือผมว่าผมรับผิดชอบเองหลังจากวันนี้เขาจะไม่เกเรแล้วกันมาก็ทำคุยกับพ่อแม่มาแบบนี้นะตกลงแบบสัญญาใจกันเลยนะแล้วจนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้ครับไม่เกเรที่นี่เรียนสายวิทย์ทั้งหมดครับจะต่างกันตอนที่ว่ามันต้องตื่นตั้งแต่ตี 5:30เพื่อซ้อมกีฬาช่วงเช้าเสร็จกินข้าวเข้าแถวเรียนหนังสือเสร็จบ่าย 2พักผ่อนนิดหน่อยเตรียมตัวลงซ้อมเสร็จกินข้าวบางการบ้านนอนกิจวัตรประจำวันแต่ว่าโรงเรียนกีฬาเนี่ยเป็นโรงเรียนทุนครับนักเรียนทุนโรงเรียนจะจ่ายให้ตัวอย่างเมื่อเลี้ยงอาหาร3 มื้อ
อุปกรณ์เครื่องเรียนเครื่องใช้ชุดเสื้อผ้าทุกอย่างโรงเรียนให้หมดก็ไม่มีค่าเทอมมีค่าใช้จ่ายเฉพาะเป็นส่วนตัวเท่านั้นเรื่องอย่างอื่นไม่ต้องจ่ายเหรียญที่ทำให้หนูภาคภูมิใจที่สุดก็ตอนนี้เหรียญเงินซีเกมที่เวียดนามเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไม่อาจจะไม่ได้เหรียญทองแต่ว่าเป็นเหรียญเงินที่หนูภาคภูมิใจที่สุดค่ะเป็นกีฬาโววินัมค่ะกีฬาโววินัมก็เป็นกีฬาต่อสู้ประจำชาติของเวียดนามการเล่นก็จะคล้ายๆกับมวยไทยสมัครเล่นกับเทควันโดสมัยเก่าอะค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะว่ากีฬามันก็ให้อะไรหลายๆอย่างนะคะอย่างน้อยก็เป็นใบเบิกทางให้เราได้เข้าเรียนในโควต้านะคะบางคนก็ได้โควต้าเป็นข้าราชการสำหรับหนูกว่าจะมาถึงวันนี้ได้อะหนูก็ผ่านมาแบบนี้เหมือนกันอาจจะหนักกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำแต่หนูก็ผ่านมาได้จนทำให้ประสบความสำเร็จได้วันนี้ต้องขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำที่ก้าวผ่านที่อดทนจากวันนั้นมาได้จนทำให้ประสบความสำเร็จในวันนี้วันนั้นถ้าอาจท้ออาจถอยไม่เอาละอาจจะไม่มีวันนี้อาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำกติประจำใจก็สำหรับหนูก็สุดสามารถขาดวินัยก็ไร้ค่าเลยค่ะต่อมาครับข้อ 19โอ้โหเป็นกฎหมายล้วนเลยลูกข้อ 19โจทย์ถามว่าข้อใดนะครับกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องบุคคลนะฮะเรื่องบุคคลข้อ 1ครับนิติบุคคลมีสิทธิและหน้าที่เหมือนกับบุคคลธรรมดาทุกประการครับข้อ 2ครับสภาพบุคคลของบุคคลธรรมดาสิ้นสุดลงเมื่อตายข้อ 3ครับบุคคลที่ไร้ความสามารถต้องเกิดจากการที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถเสมอข้อ 4ครับนิติบุคคลถูกกำหนดกรอบอำนาจหน้าที่ให้อยู่ในขอบวัตถุประสงค์ของนิติบุคคลนั้นๆข้อ 5ครับบุคคลซึ่งเป็นผู้เยาว์อาจบรรลุนิติภาวะได้แม้อายุไม่ถึง20ปีครูคิดว่าน้องรักเริ่มมองเห็นภาพแล้วแน่นอนข้อ 5เป็นคำตอบที่ถูกต้องอยู่แล้วแต่โจทย์ถามว่าอะไรเห็นไหมข้อสอบอะโจทย์ถามว่าไม่ถูกต้องนะข้อ 5ถูกต้องนะลูกบุคคลเนี่ยซึ่งเป็นผู้เยาว์อาจบรรลุนิติภาวะแม้อายุไม่ถึง20ปีด้วยวิธีการสมรสตอนอายุ17ปีโดยได้รับความยินยอมจากใครจากผู้ปกครองนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผู้เยาว์2คนนั้นจดทะเบียนสมรสแล้วพ่อแม่หรือผู้ปกครองให้ความยินยอมก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องรออายุ20ปีนะครับข้อ 4นิติบุคคลนะครับกำหนดกรอบอำนาจหน้าที่ให้อยู่ในขอบวัตถุประสงค์ของนิติบุคคลนั้นๆเด็กก็งงครูไกด์นิติบุคคลคืออะไรจำไว้เลยบริษัทแค่นี้และวิเคราะห์ตามครูที่จริงแล้วนิติบุคคลมีหลายอย่างนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายมหาชนนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายเอกชนจำอย่างเดียวก่อนบริษัทและวิเคราะห์กรอบบริษัทแห่งหนึ่งจะมีอำนาจมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ในขอบของการให้กฎหมายเขียนไว้กฎหมายเขียนให้คุณมีหน้าที่แบบนี้ก็ต้องปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของกรอบกฎหมายเพราะนิติบุคคลไม่ใช่คนนะฮะนิติบุคคลไม่ใช่คนแต่กฎหมายสมมุติให้เขาเป็นคนสามารถรับโทษได้นะครับตามกฎหมายแต่ไม่ใช่คนกฎหมายสมมุติขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะนิติบุคคลจึงถูกกำหนดกรอบนะฮะอำนาจหน้าที่ให้ปฏิบัติตามกฎหมายเพราะมันถูกสร้างโดยกฎหมายดังนั้นข้อ 4เลยถูกต้องนะครูขอตัดข้อ 4นะขอตัดข้อ 5นะต่อมาครับข้อ 3บุคคลที่ไร้ความสามารถนะครับเวลาเราพูดถึงคนไร้ความสามารถนั้นเป็นคนที่เปราะบางในสังคมครับ
เป็นกลุ่มคนที่ถูกจำกัดสิทธิในสังคมจำเลยครับวิกลจริตเวลาพูดถึงคนไร้ความสามารถคือคนวิกลจริตแต่คนวิกลจริตจะเป็นคนไร้ความสามารถได้ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งศาลนะครับให้คนนั้นเป็นคนไร้ความสามารถเสมอถูกต้องครับเราไม่สามารถจะไปตีตรานะครับว่าคนนี้เป็นคนไร้ความสามารถไม่ได้นะครับจะต้องให้ศาลสั่งเท่านั้นแล้วศาลจะแต่งตั้งคนที่จะมาดูแลนะครับคนไร้ความสามารถเนี่ยเราจะมีตำแหน่งนี้ที่ดูแลเขาเรียกว่าผู้อนุบาลผู้อนุบาลนะครับจะเป็นคนที่ดูแลนะครับคนไร้ความสามารถศาลจะแต่งตั้งให้มาดูแลเลยอาจจะเป็นผู้สืบสันดานนะครับอาจจะเป็นบุพการีอาจจะเป็นคู่สมรสอย่างเงี้ยสามารถที่จะแต่งตั้งให้มาดูแลเขานะครับข้อ2ครับสภาพบุคคลนะฮะธรรมดาสิ้นสุดลงเมื่อตายถูกต้องเลยนะครับหากเราได้เรียนเรื่องสภาพบุคคลสภาพบุคคลเริ่มต้นเมื่อคลอดนะครับสภาพบุคคลเริ่มต้นเมื่อคลอดและเราจะต้องอยู่รอดเป็นทารกสิ้นสุดลงเมื่อตายเห็นไหมครับสภาพบุคคลต้องสิ้นสุดลงเมื่อตายก็คืออวัยวะภายในล้มเหลวหยุดการเต้นของหัวใจก็ตายละนั้นครูคิดว่าข้อ2ถูกแน่นอนนะฮะถูกแน่นอนแต่น้องรักดูข้อ1นิติบุคคลฮะมีสิทธิและหน้าที่เหมือนกับบุคคลธรรมดาทุกประการโอ้ตายแล้วคนธรรมดาสามารถทำการจดทะเบียนสมรสกันได้นิติบุคคลมีสิทธิ์เหมือนคนธรรมดาไหมบริษัทกไปสมรสกับบริษัทขอครูคิดว่าไม่ได้เหมือนกับบุคคลธรรมดาทุกประการดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ1ครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตทบทวนนะครับเรื่องของบุคคลในทางกฎหมายนะครับบุคคลในทางกฎหมายบุคคลธรรมดาจะเริ่มเมื่อไหร่นะบุคคลธรรมดาจะต้องเริ่มเมื่อครูขอเน้นตัวโตคลอดครับผมคลอดสิทธิและสภาพบุคคลต้องเริ่มต้นเมื่อคลอดถามว่าคลอดอย่างเดียวไม่ได้นะอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะคลอดอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องอยู่รอดถ้าอยู่ไม่รอดก็ไม่ใช่คนคลอดออกมาแล้วนะครับยังไม่ได้ตัดสายสะดือก็ยังไม่ใช่คนนะฮะอวัยวะทุกอย่างต้องโผล่พ้นออกจากมารดาคลอดอยู่รอดเป็นอะไรเป็นทารกวินาทีที่คลอดออกจากมารดากฎหมายคุ้มครองเลยสิทธิเกิดขึ้นดังนั้นข้อสอบจึงชอบถามเด็กบ่อยมากสภาพบุคคลและสิทธิบุคคลเริ่มเมื่อไหร่ตอบไปเลยเริ่มเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารกครับสิ้นสุดล่ะจะสิ้นสุดนะครับสิ้นสุดเมื่อคุณตายนะครับตายก็คือการเต้นของหัวใจไม่มีแล้วหัวใจหยุดเต้นนะครับสมองตายตามหลักแล้วว่าสมองตายเนี่ยนะครับในทางการแพทย์นะครับถือว่าตายแต่ทางกฎหมายถือว่าจะต้องทุกอย่างต้องล้มเหลวอย่างสมบูรณ์แบบครับระบบไหลเวียนเลือดกระเต้นของหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะตายทางกฎหมายก็คือหัวใจต้องหยุดเต้นนะครับสิ้นสุดลงเมื่อตายนะครับอีกหนึ่งกรณีใครรู้สภาพบุคคลนอกจากจะสิ้นสุดลงเมื่อตายแต่จะสิ้นสุดได้เมื่อศาลสั่งให้สิ้นคือเขาเรียกว่าตายทางแพ่งอ่ะคือตายทางแพ่งเขาเรียกว่าใครรู้หรืออะไรลูกบางคนตอบมาแล้วเยี่ยมจริง
ตายหรือบางคนสูญหายคล้ายๆสูญหายจ้ะเราเรียกว่าสาบอะไรสาบอะไรสาบสูญนะครับนั้นคีย์เวิร์ดเหล่านี้ระวังพลาดนะและข้อสอบเล่นบ่อยมากครับกรณีสาบสูญมีอยู่2กรณีกรณีแรกครับเราเรียกว่าเป็นกรณีปกติฮะคำว่าปกติก็คือสาบสูญโดยไม่ปรากฏสาเหตุแห่งการสาบสูญนะครับให้มีคำสั่งนะฮะ5 ปีนะครับ5 ปีหลังจากที่ศาลสั่งนะครับ5 ปีแล้วไม่กลับบ้านก็ถือว่าเป็นคนสาบสูญครับแต่ถ้านะครับสาบสูญในกรณีที่ไม่ปกติคำว่าไม่ปกติก็คือคุณรู้สาเหตุนะฮะรู้สาเหตุว่าไปที่ไหนอ่ะเช่นคุณไปกับเรือนะครับลำนี้ที่แล่นอยู่บริเวณอ่าวไทยนะฮะแล้วเกิดการอับปางนะครับภายในระยะเวลา2 ปีนะครับไม่กลับมาถือว่าเป็นบุคคลสาบสูญครับเพราะฉะนั้นไม่ปกติคือรู้สาเหตุนะครับก็คือศาลสั่งให้ตายนั่นแหละก็จะมีการจัดการนะครับทรัพย์สินนะฮะทุกๆอย่างแล้วสมมุติว่าเขานะครับกลับมาในระยะหลังกลับมาภายหลังบอกว่าไปเที่ยวมาคุณหายไปไหนอ่ะคุณหายไปไหนอ่ะ5 ปีเรือล่ม2 ปีเครื่องบินตก2 ปีกลับมาในปีที่3จะไม่สามารถเรียกร้องเอาทรัพย์สินที่มีการจัดการแบ่งไปแล้วกลับคืนมาได้นะครับเพราะหัวใจของกฎหมายแพ่งนิ่งเท่ากับยอมรับดังนั้นครูอยากให้น้องทำความเข้าใจเรื่องนี้นะฮะสภาพบุคคลนะฮะของมนุษย์เราจึงเริ่มต้นเมื่อคลอดครับแล้วต้องอยู่รอดเป็นทารกคำถามการทำแท้งถือว่าฆ่าคนตายหรือเปล่าครับคำตอบคือไม่ได้ฆ่าคนตายครับเพราะไม่ได้มีสภาพบุคคลนี่การทำแท้งถือว่าไม่ได้ฆ่าคนตายแต่ผิดกฎหมายทำแท้งนะครับประเทศไทยของเรานะครับปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการแก้กฎหมายทำแท้งนะถ้าอายุครรภ์นะครับไม่เกิน12 สัปดาห์ต้องได้รับหากมีแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นอันตรายต่อมารดาสามารถทำแท้งได้นะครับแต่แน่นอนต้องให้สูตินรีแพทย์ทำแท้งนะเพราะข้อสอบคือเรื่องพยาบาลทำแท้งพยาบาลทำแท้งไม่ได้จ้ะต้องเป็นคุณหมอเท่านั้นนะครับดังนั้นการทำแท้งไม่เป็นการฆ่าคนตายแต่ถ้าคลอดเขามาแล้วเอาเขาไปทิ้งถังขยะนะครับเอาไปโยนทิ้งในที่ต่างๆก็ถือว่าเป็นการเจตนาฆ่านะครับถือว่าแม่ต้องรับโทษนะฮะตามกฎหมายฐานฆ่าคนตายนะครับเรื่องของกฎหมายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับแล้วบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างจากนิติบุคคลนะถ้าเป็นนิติบุคคลคือสิ่งที่กฎหมายสมมุติให้เป็นคนฮะถ้าน้องไปคำว่านิติบุคคลง่ายๆนิติบุคคลคือสิ่งที่กฎหมายสมมุติขึ้นมาเพราะฉะนั้นนิติบุคคลต้องผูกพันนะฮะกับกฎหมายจะมีอำนาจหน้าที่มากน้อยแค่ไหนอยู่กับกฎหมายนะครับขึ้นกับกฎหมายเลยซึ่งจะมีอยู่2 กลุ่มนิติบุคคลจะมีอยู่2 กลุ่มคือ 1. ตามประมวลกฎหมายเอกชน 2. ตามประมวลกฎหมายมหาชนถ้าเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายเอกชนเช่นบริษัทที่ครูชอบพูดบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดขอย่อนะครับว่าหจก.สมาคมครับมูลนิธิครับนี่คือนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายเอกชนนะครับบริษัทหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับหจก.เขียนก็ได้เธอจะแบบว่าครูนะครับหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมาคมฮะมูลนิธิพวกนี้จะเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายเอกชนแต่ถ้าเป็นมหาชนก็เช่นวัดเป็นนิติบุคคลครับจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายมหาชนครับแต่ลืมอีกแล้วน้องไม่พูดก็ไม่ได้
มันยังมีเห็นน้องจะเห็นว่าผู้เยาว์นะครับไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถกลุ่มคนเหล่านี้มันคือใครบุคคลธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีอยู่3กลุ่ม1คือผู้เยาว์ตามหลักผู้เยาว์คือคนที่เปราะบางในสังคมนะครับกฎหมายต้องคุ้มครองเขานะครับผู้เยาว์เนี่ยจะกระทำการใดๆนะครับจะมีผลสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ถ้าการกระทำนั้นมันเกินความสามารถของผู้เยาว์ก็จะมีผลเป็นโมฆะนะครับมีผลเป็นโมฆะดังนั้นผู้เยาว์เนี่ยจึงต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองเสมอนะครับ2คือคนที่ศาลสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถถ้าเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยเขายังไม่ถึงกับบ้าน้องเขาบ้าบางเวลานะครับนักกฎหมายท่องว่าบ้าบางเวลาติดสุราเสเพกลุ่มคนเหล่านี้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจัดเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถครับศาลจะมีคำสั่งนะครับให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถการกระทำใดๆของคนเสมือนไร้ความสามารถเป็นโมฆะทุกกรณีนะครับแน่นอนต้องมีการแต่งตั้งแต่งตั้งคนมาดูแลเขาถ้าผู้เยาว์เนี่ยผู้ปกครองใช่ไหมผู้เยาว์คือผู้ปกครองแล้วคนเสมือนไร้ความสามารถหลักคือใครนี่แหละครับที่น้องชอบสับสนกันเขายังไม่ถึงกับวิกลจริตเพราะฉะนั้นต้องมีผู้พิทักษ์ครับมาดูแลเขาเพราะฉะนั้นใส่ไปว่าผู้พิทักษ์จะเป็นคนดูแลคนเสมือนไร้ความสามารถครับและอีก1กลุ่มนะครับคือคนไร้ความสามารถครับถ้าไร้ความสามารถก็คือวิกลจริต 100% ครับจะต้องมีผู้ดูแลเราเรียกว่าผู้อนุบาลครับเห็นไหมครับอนุบาลเด็กน้อยไม่ต้องทำอะไรเลยต้องมีคนดูแลทุกๆอย่างเห็นไหมครับไปต่อนะครับน้องเอาละครับข้อต่อไปเป็นเรื่องสภาพบังคับทางอาญาและเหมือนเดิมวิชาสังคมครับข้อใดไม่ใช่สภาพบังคับทางอาญาสังเกตดูนะอาจารย์ไม่ได้ถามโทษทางอาญาอาจารย์ไม่ได้ถามโทษทางอาญาแต่นี่คือสภาพบังคับทางอาญาเพื่อจัดการกลุ่มคนเหล่านั้นให้มีความปลอดภัยต่อคนในสังคมนะครับไม่ได้รับโทษนะแต่บังคับเขาเนื่องจากการกระทำของเขาเนี่ยบางทีมันสุ่มเสี่ยงนะครับต่อการสร้างความรุนแรงนะครับสร้างความเสียหายให้แก่สังคมได้กฎหมายเนี่ยเลยออกสภาพบังคับเพื่อวิธีการความปลอดภัย 1. กักบริเวณหากคนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวนะถือมีดไปเรื่อยแล้วแบบมีอาการทางสมองเริ่มแบบติดสุราติดยาเสพติดสมองกระทบกระเทือนไม่ได้ลงโทษฮะแต่แค่กักบริเวณเขานะครับคุมประพฤติฮะก็เป็นสภาพบังคับครับเพื่อที่จะคุมประพฤติไม่ให้ปฏิบัตินะฮะนอกกรอบของกฎหมายที่กำลังคุมประพฤติคุณอยู่เช่นกลุ่มคนที่พ้นสภาพนะครับจากการถูกคุมขังหรือว่าถูกศาลตัดสินเนี่ยศาลอาจจะมีคำสั่งให้คุมประพฤตินะครับของเขาได้หรือวิธีการสำหรับเด็กการกระทำของเด็กบางทีนะครับกฎหมายบอกว่าเด็กคนนั้นไม่ต้องรับโทษนะการกระทำของเด็กอายุต่ำกว่า12 ปีไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายแต่ศาลจะใช้วิธีการสำหรับเด็กเช่นเรียกผู้ปกครองมาพบนะครับลงทันนะครับลงทันบนลงบันทึกทันบนบันทึกต่างๆนะครับข้อตกลงระหว่างกันนะครับเนื่องจากยังอ่อนประสบการณ์เมื่อก่อนนะกฎหมายเนี่ยจะบังคับว่าเด็กอายุต่ำกว่า10 ปีนะฮะกระทำความผิดไม่ต้องรับโทษนะแต่ปัจจุบันเขาขยับขึ้นเป็น12 ปีนะฮะกฎหมายแบบมีการเปลี่ยนเสมอเนื่องจากสังคมเปลี่ยนกฎหมายต้องปรับเปลี่ยนให้กับเข้ายุคสมัยนะครับคุมตัวไว้ในสถานพยาบาลก็เป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันครับประมาคนนั้นนะครับมีอาการทางสมองนะครับเสียสติ
นะฮะบ้าเนี่ยสามารถจะทำอันตรายแก่คนในครอบครัวหรือคนในสังคมได้นะครับก็จะถูกคุมตัวไว้สถานพยาบาลไว้ก่อนนะครับแต่การยึดทรัพย์นั้นเป็นโทษเลยฮะเราจะว่าโทษได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าคดีแพ่งเนี่ยเขาไม่เรียกว่าโทษฮะคดีแพ่งเขาเรียกว่าเป็นการเรียกร้องค่าเสียหายนะครับถ้าเป็นคดีแพ่งนะฮะจะเป็นการเรียกร้องค่าเสียหายอย่างยึดทรัพย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคดีแพ่งจะไม่ได้รับโทษแต่จะเป็นการเรียกร้องค่าเสียหายค่าเบี้ยปรับค่าสินไหมและยึดทรัพย์ขายทอดตลาดเพราะฉะนั้นข้อ5ไม่ได้เป็นสภาพบังคับทางอาญาแต่เป็นเรื่องของคดีแพ่งฮะตอบข้อ5ครับโอเคนะครับและน้องๆครับและก่อนจะไปเนี่ยครูไกด์เนี่ยอยากให้น้องจดโทษนิดนึงเพราะหลังๆข้อสอบออกโทษบ่อยฮะน้องแต่เมื่อกี้คือสภาพบังคับนะแต่ถ้าโจทย์เขาเล่นโทษทางอาญานะครับเมื่อมีบุคคลกระทำความผิดทางอาญากฎหมายต้องลงโทษนะครับเพื่อให้มีความหลาบจำนะครับโดยถ้าสูงสุดนะฮะโทษสูงสุดของประเทศไทยในปัจจุบันก็คือประหารชีวิตครับดังนั้นประหารชีวิตเป็นโทษนะครับเช่นฆ่าคนตายนะโดยเจตนาโดยพลาดต่างๆนะครับฆ่าบุพการีฆ่าเจ้าพนักงานโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตนะครับปัจจุบันเราใช้วิธีการฉีดยาพิษนะฮะเข้าสู่กระแสเลือดถัดจากนั้นนะฮะเราจะต้องมีกระบวนการที่ต่ำกว่าประหารชีวิตนั่นคือการจำคุกฮะไว้ในเรือนจำนะครับก็จะเป็นเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ฮะก็จะเข้ามาจัดการและดูแลนะครับการจำคุกนะฮะแน่นอนครับต่ำกว่าจำคุกมีประหารชีวิตจำคุกต่อมาจะเป็นการกักขังนะฮะกักขังอันเนี้ยเป็นโทษทางอาญานะครับและต่อไปลองวิเคราะห์ต่ำกว่ากักขังกับจำคุกไม่เหมือนกันนะถ้าจำเลยนะครับได้รับคำตัดสินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นละหูโทษเนี่ยคดีจะมีอายุการจำคุกไม่เกิน3เดือนนะครับต่ำกว่ากักขังน้องรักโอ้หลายคนโดนเลยโทษทางอาญาจะบอกเลยการกระทำแบบนี้มีปรับและจำคุกเห็นไหมครับปรับต้องมาแล้วน้องปรับ 10,000 บาทจำคุกไม่เกิน3เดือนว่ากันไปนี่คือโทษของปรับครับสังเกตนะใช้คำว่าปรับอย่างเดียวนะครับไม่มีปรับสินไหมนะถ้าสินไหมจะเป็นคดีแพ่งครับและโทษทางอาญาอ่อนที่สุดซึ่งเด็กจะพลาดกับยึดทรัพย์จะเป็นแพ่งแต่อาญาไม่เรียกว่ายึดทรัพย์อาญาเรียกว่าริบทรัพย์สินครับนะครับริบทรัพย์ก็คือของกลางนะครับที่ใช้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นครูขอให้น้องกลับไปทบทวนโทษทางอาญากับสภาพบังคับทางอาญาด้วยว่าต่างกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าน้องๆจะรับความรู้นะครับในวิชาสังคมศึกษาในส่วนของกฎหมายนะครับอย่างเข้าอกเข้าใจกลับไปทบทวนด้วยครับและอย่าลืมนะครับทิ้งท้ายรายการนะอย่าลืมไปติดตามนะครับข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ของเราด้วยนะครับแล้วก็จะมีนะครับรายการดีๆที่เว็บไซต์ของเรานะครับเกือบทุกวิชานะครับทุกวิชาเลยแหละนะครับก็คือที่ www.etvthai.tv นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับข้อสอบ A-Level วิชาสังคมศึกษากับครูพี่ไกด์กันไปแล้วนะครับแน่นอนว่าพาร์ทต่อไปนะครับสนุกนะครับแล้วก็ได้ความรู้ยิ่งขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่ตามดูไม่ทันนะครับอยากดูย้อนหลังนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็ห้ามลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ2-3 วันแล้วค่ะคุณหมอ couple of days นะคะ couple คือ 2-3 ถูกป่ะ I have a bad headache and I feel very tired นะคะก็คือแบบปวดหัวมากแล้วก็ทำไม tired ใครบอกได้ tired เหนื่อยมากเลย too นะคะคุณหมอบอก it sounds like you got